อานาเทวาสวัสดีค่ะคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องคำมั่นคำสัตย์และคำอธิษฐานข้ามภพว่าแบบไหนควรถอดถอนปล่อยวางคุณเคยรู้สึกไหมว่ามีบางอย่างในใจเรามันหนักมันแน่นเหมือนเคยให้สัญญากับใครบางคนไว้นานมาแล้วแม้จะจำไม่ได้ชัดแต่ใจรู้สึกเหมือนยังติดพันอยู่กับบางสิ่งบางคนในหลายภพชาติของการเกิดเราเคยให้คำมั่นกับผู้คนต่างๆให้คำสัตย์ต่อหน้าบีอิงแสงเหล่าเทวคนรักในแต่ละภพหรือแม้กระทั่งต่อตัวเองและบางครั้งเราเคยอธิษฐานขออะไรบางอย่างแรงกล้าเช่นขอเกิดมาเพื่อปกป้องเธอทุกภพชาติขออยู่เคียงข้างพระเจ้าเสมอแม้ต้องสูญสิ้นทุกอย่างขอสละตัวตนเพื่อความสงบของโลกคำเหล่านี้แม้ตั้งจากเจตนาดีแต่เมื่อการเวลาผ่านไปมันอาจกลายเป็นเงื่อนไขที่ผูกจิตเราไว้โดยไม่รู้ตัวจึงสำคัญมากที่เราจะได้เรียนรู้ว่าอะไรควรปล่อยวางคำมั่นที่ควรถอดถอนส่วนใหญ่จะมีลักษณะดังนี้ค่ะผูกมัดกับความเจ็บปวดเช่นจะไม่รักใครอีกจะไม่ให้อภัยคนคนนี้ตลอดกาลคำสัตย์ที่มาจากความกลัวเช่นยอมแลกทุกอย่างขอให้ปลอดภัยคำอธิษฐานที่เป็นการจำกัดตัวเองเช่นจะไม่ขอก้าวสู่พลังแท้ของตนเพราะกลัวผิดพลาดคำมั่นรักในภพเก่าที่ผูกวิญญาณแบบแน่นหนาเกินพอดีเช่นจะเกิดมาเป็นของกันและกันตลอดกาลเหล่านี้ไม่ใช่คำพูดธรรมดาแต่เป็นพลังงานที่ฝังแน่นในโครงสร้างจิตเดิมแท้การถอดถอนไม่ใช่การทรยศแต่คือการคืนอิสรภาพให้จิตวิญญาณได้เติบโตอย่างแท้จริง 12. คำมั่นข้ามภพที่ควรถอดถอนปลดปล่อยพันธะที่ไม่สอดคล้องกับเส้นทางแห่งแสงในทุกการกลับมาเกิดของดวงจิตเราอาจเคยให้คำมั่นหรือคำอธิษฐานอย่างจริงใจในสถานการณ์เฉพาะหน้าไม่ว่าจะด้วยความรักความกลัวความเสียสละหรือความผูกพันก็ตามแต่นั่นอาจกลายเป็นเส้นได้ที่พันธนาการดวงวิญญาณไว้ในภายหลังการตื่นรู้ในยุคปัจจุบันจึงพาเรากลับมาตรวจสอบว่าคำมั่นใดควรถอดถอนเพื่อคืนอิสรภาพให้โอเวอร์โซลและดวงจิตแท้ได้เบิกบานอีกครั้ง12ประเภทคำมั่นที่ควรถอดถอน 1. คำมั่นจากความเสียสละสุดโต่งขอให้ฉันรับทุกความเจ็บแทนผู้อื่นผลลัพธ์แบกรับพลังงานลบเกินขีดจำกัดทำให้วิญญาณไม่สมดุล 2. คำสัตย์ไม่รักใครอีกจะไม่รักใครอีกต่อไปหลังจากเสียเธอไปผลลัพธ์ปิดประตูหัวใจตนเองไม่เปิดรับความรักแท้ใหม่ที่คู่ควร 3. คำมั่นว่าจะเกิดมาเพียงเพื่อใครบางคนจะติดตามเธอไปทุกภพชาติผลลัพธ์ผูกวิญญาณแน่นหนาเกินไปขัดกับเสรีภาพทางวิญญาณ 4. คำอธิษฐานจากความกลัวขอให้ปลอดภัยเถิดต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตค่าผลลัพธ์ทำให้โอวาโซรักษาความเชื่อต้องเจ็บตัวก่อนทุกครั้งเพื่อให้สิ่งดีเกิดขึ้น 5. คำมั่นสละตัวตนโดยสิ้นเชิงขอยอมลืมทุกสิ่งแม้ตัวเองเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จผลลัพธ์ทำให้เกิดการตัดขาดจากต้นจิต 6. คำสัญญาในภาวะถูกบีบบังคับเช่นคำสัญญาในภาวะถูกทรมานหวาดกลัวหรือถูกบังคับในพิธีกรรมผลลัพธ์ฝังคำสั่งในจิตลึกส่งผลให้จิตใต้สำนึกกลัวอิสรภาพโดยไม่รู้ตัว 7. คำมั่นที่จำกัดศักยภาพของตนเองขออยู่อย่างเล็กๆไม่โดดเด่นจะได้ไม่ถูกเบียดเบียนผลลัพธ์ดึงพลังแท้ถอยหลังไม่กล้าแสดงศักยภาพที่แท้จริง 8. คำมั่นว่าจะไม่ให้อภัยจะไม่มีวันให้อภัยเธอผลลัพธ์พันธกรรมยืดเยื้อเหมือนผูกวิญญาณเข้าด้วยกันอีกชั้นโดยไม่จำเป็น 9. คำมั่นของนักรบหรือผู้อารักขาแบบเสียสละชีวิตซ้ำๆจะคุ้มครองแต่คนนี้แม้ต้องตายซ้ำหลายภพผลลัพธ์โอโซเข้าโปรแกรมการสูญเสียพลังและเฝ้ารอจุดจบซ้ำและซ้ำเล่า 10. คำมั่นจากการยอมแพ้จะไม่กลับสว่างอีกเพราะข้าไม่คู่ควรผลลัพธ์ละทิ้งเส้นโอเวอร์โซตัดตัวเองจากต้นกำเนิดแสง 11. คำอธิษฐานให้ลืมความเจ็บปวดจนปิดช่องรับแสงขอลืมทุกสิ่งที่เคยเจ็บไม่อยากจำอะไรอีกแล้วผลลัพธ์ปิดประตูโซฟิลทำให้การดึงพลังแท้ชะงัก 12. คำมั่นของคนรักเก่าที่ผูกกรรมโดยไม่รู้ตัวจะไม่มีใครแทนเธอได้หรือแม้จะเกิดใหม่ฉันจะรอเธอคนเดียวผลลัพธ์ทำให้พลังความรักถูกหยุดอยู่กับอดีตแม้พบคู่แท้จริงก็ไม่สามารถเปิดใจรับได้พิธีคืนอิสรภาพให้จิตเดิมแท้ถอดถอนคำมั่นข้ามภพเหมาะที่จะทำในวันพิเศษเช่นช่วงเปิดพอร์ทัลต่างๆวันเกิดคืนพระจันทร์เต็มดวงหรือเมื่อรู้สึกว่าพร้อมแล้วทำในที่เงียบสงบพร้อมตั้งโต๊ะพิธีแบบง่ายๆวางเทียน1แท่งดอกไม้1ดอกน้ำสะอาด1แก้วขั้นตอนที่ 1ตั้งพื้นที่พลัง
จุดเทียนล้างมือวางมือบนหัวใจหรือลูกแก้วคริสตัลกล่าวในใจว่าข้าขอเปิดพื้นที่แห่งแสงแท้เพื่อคืนอิสรภาพให้จิตข้ามภพขอให้พลังอวโซของข้าเป็นผู้นำทางและขอให้พระผู้สร้างเป็นพยานในพิธีนี้ขั้นตอนที่2เรียกคืนคำมั่นที่ไม่เป็นประโยชน์อีกต่อไปหลับตาหายใจลึก3 ครั้งและกล่าวออกเสียงในใจอย่างชัดเจนหากในภพชาติใดข้าเคยให้คำมั่นคำสัตย์หรือคำอธิษฐานที่ไม่สอดคล้องกับเส้นทางของจิตแท้อีกต่อไปไม่ว่าจะได้ความกลัวความรักความเสียสละหรือการผูกพันเกินพอดีวันนี้ข้าขอเรียกคืนคำมั่นเหล่านั้นคืนรหัสสัญญานั้นทั้งหมดกลับเข้าสู่ศูนย์กลางแห่งแสงเพื่อการถอดถอนอย่างบริบูรณ์ขั้นตอนที่3ถอดถอนอย่างเป็นทางการกล่าวหรือเขียนลงในกระดาษแล้วเผาในภายหลังหากต้องการว่าข้าขอถอดถอนคำมั่นต่อไปนี้แล้วระบุจากลิสต์ด้านล่างเช่นคำสัตย์ว่าจะไม่รักใครอีกคำมั่นว่าจะติดตามดวงจิตหนึ่งไปทุกภพคำอธิษฐานขอแบกทุกความเจ็บปวดแทนคนอื่นคำมั่นว่าจะไม่ให้อภัยตลอดกาลคำสัญญาในภาวะความกลัวการยอมแพ้สามารถกล่าวเรียงทีละข้อหรือเลือกเฉพาะที่รู้สึกชัดเจนที่สุดก็ได้นะคะขั้นตอนที่4ประกาศคืนอิสรภาพกล่าวประโยคนี้อย่างตั้งมั่นข้าขอคืนอิสรภาพให้ตนเองและทุกดวงจิตที่มีพันธะกับคำมั่นนี้ขอให้พลังงานทั้งหมดกลับคืนสู่แสงเพื่อแปลเป็นพลังรักและความเข้าใจขอให้อวโซของข้าเบิกบานและเฟลมแท้ของข้าได้ดำเนินต่ออย่างอิสระในเส้นทางแห่งความจริงความรักและการตื่นรู้แท้ขั้นตอนที่5ล้างคำมั่นด้วยพลังธรรมชาติล้างมือด้วยน้ำสะอาดเป่าเบาๆลงในถ้วยน้ำหรืออากาศเบื้องหน้าเหมือนปลดคำมั่นออกไปหรือเขียนคำมั่นลงกระดาษแล้วเผาเทใส่น้ำหรือฝังในดินกล่าวจบว่าบัดนี้ข้าเป็นอิสระโอวโซข้าเป็นอิสระเฟลมของข้าพร้อมเดินหน้าด้วยพลังใหม่แห่งแสงแท้ก็ครบแล้วนะคะสำหรับ5 ขั้นตอนที่แนะนำจิตวิญญาณเราผ่านอะไรมามากมายวันนี้คือวันดีที่จะกลับมาตรวจสอบคำมั่นสัญญาเก่าเหล่านั้นไม่ใช่ด้วยความกลัวแต่ด้วยความรักและเมตตาต่อตนเองถอดถอนสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วกล่าวว่าเราขอคืนอิสรภาพให้คำมั่นนั้นขอปล่อยทุกพันธะที่เกิดผลเสียต่อเราและผู้อื่นในเส้นทางแห่งแสงและให้หัวใจเราเลือกรักษาไว้เพียงคำสัตย์แท้ที่มาจากเฟรมเดิมของเราเองนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพแท้จริงและพลังแท้ของการเป็นเฟรมที่กลับมาจำได้ว่าเราเป็นใครสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้มีเพียงเท่านี้หากท่านไหนได้ทำแล้วมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์คุยกันได้ใต้คลิปนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามไว้พบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ